ตอนนี้นะครับกำลังจะไปลงรายการ Sunday Super Stack นะครับมาถึงก็ใส่เลยนะครับรอบนี้มาแค่3วันนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงSo the dudes, we show the only 3 pairs of make a child real face. Right now this first thing to learn, so bro in 2-1 Ace 5 full house, little please. Right, reverse 4, Ace 5 full house is shot there, 1 play house. Right, all of you 1 player, so we got a 5 player, on this first day, player, we got in the money. Oh, not good, not good. Oh, I'm good. I'm good. Oh, I'm good, I'm good. Yeah, Please, not donation. please. I need that. No. Okay. That's okay. Oh, okay. Fair. Thank you. No hope. Yeah. Maybe chop. Yeah. Drop. Oh. No. GG. King. Oh yeah. ครับผมก็ Sunday Super Stack นะครับจบอันดับที่ 12 ครับตกขอบ Final Table อีกแล้ว แต่ว่ามาได้เท่านี้จริงๆ เพราะว่ามีหลายแฮนด์ที่โดน Bad Beat เหมือนกันก็ All in Pocket Ace เจอกับ Pocket Mam แล้วก็เขารันติด Stage แล้วแฮนด์เมื่อกี้แฮนด์สุดท้ายนะครับผมถือ A8 Offsuit เหลืออยู่ 6 Big Blind Open Jam จาก Bottom Big Blind Snap Call ด้วย Pocket A นะครับก็เดทเลยเปิดมาฟอบก็เดทเลยนะครับครับผมห่างหายจากวงการโป๊กเกอร์ไปประมาณ 7 เดือนได้เนอะก็ไปทำคอนเสิร์ตมาแล้วก็ไปเป็นโปรดิวเซอร์มาซึ่งกลับมาครั้งนี้ความน่ากลัวก็คือผมไม่ได้ซ้อมเลยแบบแทบจะศูนย์ก็มีแบบทวนมาบ้างอะไรนิดหน่อยแต่ว่าเรียกได้ว่าไม่ได้ศึกษาอะไรเพิ่มเติมจากรอบที่แล้วเลยพอมาเป็นไลฟ์เพอร์ฟอร์แมนซ์นะครับพูดผิด ไลฟ์เพอร์ฟอร์แมนซ์ครับพอมาเป็นแบบไลฟ์ทัวร์นาเมนต์แบบนี้คือมันตื่นเต้นเนาะบางจังหวะเราก็แบบพูดผิดบ้าง ไลฟ์เพอร์ฟอร์แมนซ์ด้วยความที่เราไม่ได้เล่นแบบไลฟ์เทเบิลแบบนี้มานานเกิดอาการช็อกบ้างนิดหน่อยแต่ว่าเพลเยอร์ก็ไนซ์มากครับแบบช่วยกันเหมือนรอบนี้มาทุกคนที่ไต้หวันคือเซียนกันหมดแล้วอะทุกคนรู้กฎรู้อะไรกันหมดไม่มีมาตึงใส่กันแล้วอะไรเงี้ยวันนี้ก็ไต่
ต่มาเรื่อยๆเนอะนั่งประมาณ10แฮนด์แรกอ่ะก็ดับเบิลอัพทริปเปิลอัพขึ้นไปเป็นดีสแต็กอ่ะไว้เล่นตลอดเนาะช่วงที่น่ากลัวก็จะเป็นช่วงก่อน ITM ครับที่ว่าเหมือนสแต็กเราลดลงไปเหลือแบบน้อยกว่า average ตลอดแล้วก็เราก็ฟิปกลับมาวันนี้ก็เล่นได้ดี แต่ว่าอาจจะไม่ได้เล่นเป็นสไตล์ที่ play for champ แล้วกันเหมือนเรา play for ICM เราเป็นคนแบบคนจนนิดนึงเราไม่ได้ play for champ เนาะรู้สึกว่าพอใจในผลงานตัวเองครับแล้วก็เป้าหมายของผมเนี่ยเล่นมา2ปีหน้าผมจะได้เล่นเมนอีเวนต์แล้วผมคุยกับวงทีมบรรดาเรียบร้อยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะแพลนล่วงหน้าเลยว่าปีหน้ามี APT เนี่ยคือหยุดงานเลยหยุดงานเพื่อมาเล่นเมนอีเวนต์เดี๋ยวทุกคนรอติดตามเลยครับผมเจอกันตรงยาวมาที่นี่นะครับแล้วก็เล่นรายการ 20,000 ไต้หวันดอลลาร์ No Limit Hold'em Bounty Bounty หนึ่งเนี่ย 7,000 ค่าสมัคร 20,000 แปลว่าถ้าได้สัก 3 หัวเราก็จะกำไรละแต่ตอนเนี้ยนั่งไปประมาณ 2-3 เลเวลไม่ได้สักหัวเลย แล้วก็เข้าไปเดี๋ยวมีประมาณ 19 Big Blind ครับจบที่อันดับที่ 12 ครับก็มี King 10 Suited Under the Gun แจมไป 6 Big Blind บัตเทิลมีคู่ 9 แล้วก็ฟลิปไม่ผ่านนะครับบายอิน 20,000 แคนเอาประมาณ 32,000 เพราะว่ามันเป็นเบลตี้ด้วย ได้มาหัวเดียวเอง 7,000 นะฮะ แค่คิดก็ปวดหัวแล้วอยู่กันอีกยาว วันนี้ตูนก็ได้ที่ 12 จริงปะเนี่ย เฮ้ย ทีมสตาร์ก็ได้ที่ 12 กันหมด เฮ้ย ตอนนี้เล่นอยู่รายการติ๊กเซาครับ35,000 บาทค่าสมัครแล้วสถานการณ์ตอนนี้เราเป็นชีฟลีดเดอร์ครับ แล้วก็เข้าไฟนอลเทเบิลโอเค let's go ว้าวเท่งเท่งเท่ง โอ้ เท่ง เอ้ยเอ้ย เท่งเอ้ยเอ้ย Why would that one? Yeah, thank you. I guess 5. Oh no! I do. Oh, it was no one could beat him, I guess. Must be someone who died anyway. Wow. 영차 69 에이스 69 에이스 69 에이스 그렇지 ได้ที่ 3 เมื่อกี้เราได้เงินรางวัลน่าจะประมาณ 220,000 ครับ ตอนแรกเราอยู่ที่ 1 เลยครับ แล้วก็ตกมาอยู่ที่ 8 เลย เพราะว่าไปฟลิปแพ้เขา2 รอบครับ แล้วก็พยายามประคองตัวแล้วพยายามจะดับเบิลอัพขึ้นมาเรื่อยๆครับ แล้วก็ตาสุดท้ายเนี่ยเราได้เหลือ 3 คนนะ เราได้ A แหม่มซูเต็ดเราก็แจมประมาณ 6-7 บิ๊กบายอย่างเงี้ยครับ แล้วเขาก็คอด้วย King 8 ออฟสูตรมันก็ตก King ให้เขาอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตกรอบครับ Side part. Okay. กลับบ้านกินเนื้อย่าง สวัสดีค่ะ
ชื่อจ๋าจุธารัตน์ค่ะเล่น Big Bounty ค่ะเนี่ยเป็นครั้งแรกมากับพี่ๆเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่ๆก็เชียร์ว่าลองลงแข่งไหมลองลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยลองดูสรุปก็คือจบที่ 4 ได้3 Bounty ค่ะก่อนอื่นเลยขอขอบคุณโค้ชหวานน้ำหวานงามสิริค่ะ ตอนแรกนะเหลือ3 Big Buy แล้วมันก็เบรกประมาณ50 นาทีแล้วก็เดินไปกินข้าวกันแล้วก็บ่นตลอดเลยบอกว่าไม่น่ารอดแล้วก็น้ำหวานค่ะก็บอกว่าเฮ้ยต้องสู้โค้ชมาอย่างดีค่ะจนเข้า Final Table ตื่นเต้นมากตอนแรกตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่เคยลงทัวร์มาก่อนแต่พอมาเล่นเราก็แบบเฮ้ยสนุกพอเข้า Final Table เพื่อนถึงขนาดแห่รถกลับมาเพื่อมาเชียร์ สวัสดีครับ ชื่อเจธีรเจตครับ วันนี้ลงรายการ Super Hyper Turbo ครับ อยู่โต๊ะไฟนอลครับ จบที่ 2ก่อน IGM ครับผมมีประมาณแค่ประมาณ 0.5 Big Buy แล้วก็หมอบเพื่อเอา IGM ก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็คือ All In แบบอาจมาจนเข้าไฟนอลได้ตอนไฟนอลจริงๆไม่ค่อยมีอะไรมากครับก็คือเน้นรอไพ่เพราะว่าชิปไม่ได้เยอะมากแล้วก็มีจังหวะได้ไพ่ฮิตพอดีก็เลยได้ดับเบิลอัพมา2รอบตอนเฮดอัพก็คือมีจังหวะที่สำคัญก็คือเขา All In มาด้วย A High ครับผมก็คอด้วย Queen 3 ซูทเพราะตอนนั้นมันเหลือคนละประมาณ4 Big Buy อยู่แล้วก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นไพ่ที่ดีพอที่จะคอก็เลยคอไปครับแล้วก็เขาชนะก็เลยช็อตมากๆเลยสุดท้ายก็ได้ที่2ครับพี่น็อตครับผมเล่นรายการ NLH Modem ครับก็โอเคครับสนุกดีครับแต่ตอนหลังเขาบายมันบีบเร็วมันเป็นเหลือ5 นาทีเพราะว่าเขาจะเบรกเกมให้จบก่อนตี 4จาก20 นาทีมันก็เลยต้องฟิปเยอะหน่อยครับจำได้แค่สุดท้ายที่ตกมาอย่างเดียวครับคือ A Jack ครับอออินใส่เขาด้วย A เขามี A 3ตกที่เทิร์นครับเรียบร้อยครับตกรอบครับได้จบที่6ครับผม Draw Master ครับ Fix Limit จริงมันเป็นรายการ Master เนาะคือใน AP ก็จะมีหลายๆ Master ก็เป็นแต่ละแคตตากรีของเกมนะครับอันนี้เป็น Draw Master ก็คือโฟกัสไปที่เกมที่เป็นเกม Triple Draw ทั้งหมดเกม Triple Draw เป็นเกมที่เราจะได้ไพ่มาใช่ไหมครับเรามีการเบสแล้วก็เปลี่ยนไพ่ได้3 ครั้งแล้วตอนจบก็โชว์ไพ่แข่งกันตัว Draw Master เนี่ยก็คือเราจะผสม Draw ทุกแบบมาเลยก็จะมี Draw อยู่7ชนิดในเกมเล่นครบ6มือก็จะเปลี่ยนเกมไปเรื่อยๆครับผมDraw Master เนี่ยมีทั้งหมด7เกมนะครับจริงๆมันจะมีเกม 27 Triple Draw มีเกม Badiusi มีเกม A5 Triple Draw มีเกม Badasi เกม Archie แล้วก็เกม Draw High แล้วก็เกม Baduki
จริงๆ 7 เกมเนี่ยผมว่าเราต้องมีพื้นฐานทั้ง 7 เกม คือบางเกมเราจะเก่งกว่าเป็นพิเศษ บางเกมเราจะแบบรู้สึกว่าไม่เก่งได้อะไรเงี้ยครับเกมที่เราคิดว่าเราไม่ได้เปรียบเยอะ เราก็สามารถเล่นไทยขึ้นได้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันเปลี่ยนเกมเร็วทุกออร์บิทก็เปลี่ยนเกมแล้วอะไรเงี้ยครับดังนั้นถ้าเราเล่นไทยขึ้นจริงๆคนก็ไม่ได้สังเกตอะไรมากอยู่แล้วเพราะว่าเกมมันเปลี่ยนบ่อยแบบ1ออร์บิทก็เปลี่ยนเกมอย่างเงี้ยถ้าเกมนี้เราไม่มั่นใจเราก็เล่นไทยขึ้นได้ แต่ว่าเราต้องมีเกมที่เราเล่นเป็นอะไรเงี้ยหรือสำคัญอีกอย่างก็คือในเกมพวกนี้เนื่องจากเกมมันเยอะผู้เล่นแต่ละคนเขามีวิธีเล่นของตัวเองที่ไม่เหมือนกันเราก็ต้องศึกษาว่าแบบคนไหนเป็นคนที่แบบชอบลุ้นอะไรเงี้ยคอกว้างคนไหนถ้าเขาคอแปลว่าแบบน่าจะมีจริงๆเราต้องระวังอะไรเงี้ยครับรวม Final Table จริงๆเป็น Final Table ที่นานมากเลยนะเพราะว่ามัน ITM 6 คนใช่ไหมครับแล้วก็ Final Table 7 คนซึ่ง7 คนเนี่ยมันมีชิปเท่าๆกันประมาณแบบ 2-3 Big Buy มีกันอยู่ 4 คนเลยมันเล่น Stone Bubble Final Table ประมาณเกือบ2 ชั่วโมงก็ทำให้ตอน Bubble Bus เนี่ย4 คนแทบตกพร้อมกันไปเลยแชมป์ครับครั้งนี้ก็พอใจมากครับถือว่าแบบรอบนี้มาฝึกเล่นมิกซ์เกมมากขึ้นอยากจะเข้าใจมิกซ์เกมมากขึ้นแล้วก็อยากจะเผยแพร่มิกซ์เกมให้ทุกคนได้ลองเล่นกันมากขึ้นFirst 180. Oh my god, that power. Oh! Same. We same. เล่นโรลเลอร์มิสทรีบาวตี้ได้ที่ 3 ครับเมื่อกี้พอเหลือ 3 คนชิปเราน้อยสุดแต่มันก็ยังค่อนข้างดีอยู่นะผมเริ่มแฮนด์20 บิ๊กแล้วก็คนที่เป็นปุ่มเขาเปิดเขาแอคชั่นบ้างบางทีแต่ผมว่าโอเวอร์ออลค่อนข้างไทยนะคือผมเลือกได้2 อย่างผมแจมไม่ก็สตีเวนนอนเลนผมรู้สึกว่าไพ่ที่ 3 คนมันดีมากอะแล้วก็เขาเป็นคนที่ถ้าเกิดผมแจมเขาจะคอไม่ได้กว้างเท่าที่ควรดังนั้นมันจะเสียแวลูกับบางแฮนด์สมมติว่าเขาต้องคอสปอร์ตนั้นผมคิงควีนคิงแจ็คซูดอย่างเงี้ยใช่ไหม A8 A7 เพราะว่ามันเป็นบาวตี้ด้วยแล้วก็มัน3 คนผมคิดว่าเขาจะเหมาะผมก็เลยเลือกที่จะอินดูไปเขาโอเพ่น100,000ผมมีร้านนึงผมเลส3,100เขาคอคราวนี้แบบ SPR มัน1แล้วไงแล้วก็ตกแจ็ค75แล้วผมเบสคอร์ออฟแล้วเขามีแจ็ค9ออฟสูตรจริงถ้าเกิดจามพรีก็ได้เพิ่ม100,000แต่ผมคิดว่าอันนี้ดีกว่าเพราะเลยเขาคอแจ็ค9เขาคอทุกคิงอะนะคิง10ออฟคิง9ออฟแบบแล้วเราก็ให้โอกาสเขายังเล่น AX อยู่ผมเชื่อว่าสปอร์ตนี้เขาน่าจะโอเวอร์โฟ AX ไงมันก็เลยแบบเดี๋ยวคืนนี้พักก่อนเลยเดี๋ยวคืนนี้ฝากเชิญต่อครับซูเปอร์สตาร์ครับผมสมัครตอน Max Light Rage เลยตอนนี้เหลือ 9 คนสุดท้ายแต่ 5 คนในน้ำมันนี่ครับมีผมมี Alex ฝากเชียร์ผมนะครับต้องการด้วยซูเปอร์สตาร์หน่อยอินน้ำมันนี่นะครับแล้วก็แบ็คนะครับแบ็คชิปลีดด้วยครับแฮนด์นี้เริ่มตอนเหลือ 7 คน 5 คนในน้ำมันนี่ผมน่าจะ third in chips เขา second in chip เขาเปิด hijack ผมคอปุ่มกับ 90 หัวใจคนอื่นมอบฟลอปมา 8 หัวใจ 6 หัวใจ 3 off suit เขาเช็คผมเบสครึ่งพอตเขาคอ turn queen off suit ตอนนี้ก็มี gut shot 2 ทางถ้า 7 ก็เป็น nut straight jack ก็เป็น nut straight หัวใจก็เป็น flush 9 หรือ 10 ก็อาจจะดีสำหรับ showdown ด้วยเขาเช็คอีกทีนึงแล้วผมก็เบสไป 66% เขาคอ river 7 เขาน่าจะแพ้แหม่มคิดว่าเขาน่าจะแพ้แหม่มเขาอาจจะมี 8 something อาจจะมี 6 something เขาเช็คแล้วผมก็เบสไป 66% อีกทีหนึ่งประมาณ 500,000 จาก stack ผม 1.1 ล้านเขาแทงค์ใช้2 time bank มั้งแล้วก็คอแล้วหลังจากนั้นก็พันชิปลีดเขาบอกว่า big hand แต่ผมไม่เชื่อคิดว่าเขามี king 8 jack 8 คิดว่าเขาไม่น่าชนะแหม่มอยู่แล้ว
เขาก็รู้ว่าถ้าผมรับมันก็แพ้ไหนที่เข้าข้างโอเคก็ได้แล้ว แต่ไม่ใช่แพ้3แค่นั้นแหละฝากตามเชียร์พวกนี้ด้วยนะครับท็อป7.2 ล้านบวกทิเก็ตด้วยอีก 300,000สวัสดีครับวันนี้ก็คือ Final Day เหลือ 5 คนของ Superstar Challenge นะครับ Buy in 800,000 ตอนนี้เป็นชิปลีดอยู่ว่าจะจบที่ไหนก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับ ขอส่งสปอร์ตด้วยนะครับ โคตรโชคดีเลยคิดหมอบท็อปเซต pre-flop. So I have aces on the button. I min raise web shoves 8.5 bigs. Kiet just flats, which is 500k exactly. Kiet has 2.1 million. He flats for 500k. I min raised 100 to 1 million. He folds. He folds tens. Flops 10 high, run out clean. All right, ladies and gentlemen, here we go. It is heads up in the ABT Superstar Challenge. We have Lee Wai Kiat versus Pacharaongwichet, Malaysia versus Thailand for this trophy and 7.2 million Taiwan dollars on the line. Low and black. Jack on your flop. Yeah, let's do the flop. Obviously, I use the one that I bring eggs. Flop goes ace, ace, 4, ace of diamond, ace of hearts, and 4 of club. King or 10. B, let's do the turn. Turn comes a baby of diamond, let's do the river mirror. Well, sir, let's keep you waiting. You said you wanted to get your hands on the trophy. It is now yours. Lift it up. Big round of applause for our APT Superstar Champion, Pacharaongwichet.ๆผมเต้พัชระครับ เป็น Director ของเทนาตักรายการนี้คือ Superstar Challenge นะครับ Buy in 800,000 จริงๆ รายการนี้แค่แตกต่างแค่ Buy in มันสูงหน่อย แล้วถ้วยมันพิเศษ เป็นถ้วยเดียวที่เป็นสีดำคนที่มาเล่นส่วนใหญ่จะเป็นแบบเพื่อนฝูงผมแหละมันก็คนเล่น High Stake แล้วฟิลไม่ได้ใหญ่มาก ส่วนใหญ่คนรู้จักกัน ก็แบบเหมือนฟิลแบบโฮมเกมหน่อย เพื่อนฝูงเมื่อวานก็เล่นมาก็ run good มาตั้งแต่ผม max like range แล้วก็ double up ตั้งแต่โอเบิร์ตแรกเลย run good มาไม่เคยช็อตเลย ความกดดันเกือบไม่มีเลยนะ คือมันแปลกถ้า buy in เล็กกว่านี้ price pool เล็กกว่านี้อาจจะมีความกดดันมี pressure แต่รู้สึกว่าอันนี้แบบชิลมากเลยเครียดพูดหลายรอบตั้งแต่เมื่อวานแล้วบอกว่าฉันคิดว่าแกน่าจะชนะทัวร์นี้นะเพราะปกติผมไม่ได้เล่น buy in ใหญ่ขนาดนี้มาสักพักแล้วเขาก็บอกกลับมาเล่นแล้วเหรอรู้สึกว่าแกน่าจะชนะอันนี้ด้วยแล้วเพราะว่าผมกับแตนก็เพิ่งเปิด deep run ด้วยแตนก็เพิ่งชนะไปเขาก็ว่าช่วงนี้น่าจะเฮงน่าจะชนะว่ะวันนี้ก็สนุกดีครับตอนแรกก็แบบมีเสียชิปบ้างเสียชิปลีดไปช่วงหนึ่งไม่ได้นานแล้วหลังจากนั้นก็พุ่งกลับมาคอนโทรลทุกอย่างบลัฟผ่านทุกครั้ง value bet ก็ส่วนใหญ่โดนคอให้ดีกว่าเวลา ON บางครั้งมันก็ง่ายจริงๆโอ้ล่าสุดที่ได้ถ้วยใหญ่น่าจะ2 ปีแล้วนะครับ2 ปีกว่ามั้งตั้งแต่ได้ถ้วยใหญ่มีไฟครับเพราะว่าต้องกลับมาทำงานทำริฟรันแล้วก็ต้องคุมแทนหน้าตักด้วย ดีใจมากๆครับคือเพราะว่าเราก็ลงทุนมาเยอะทำริฟรันเนาะกำลังเปิดโปรเจกต์อาทิตย์นี้เลยประกาศว่าทำเป็น Major Sponsor ของ APT แล้วเต็นท์ก็ชนะผมก็ชนะคือโอ้ทุกอย่างสวยงามมากคือแบบความฝันเลยได้สปอร์ตเยอะมากเลยเมสเซจมาส่งมาเรื่อยๆยังไม่ได้ดูเลยแต่ว่ารู้คนส่งมาโทรศัพท์สั่นไม่หยุดเลยก็รู้สึกความอดหนุนจากเพื่อนผมดี
นักกีฬาอย่างเราไม่ว่าจะมาถึงเมื่อไหร่กี่โมงก็พร้อมทำการแข่งขันเสมอค่ะ Women Main Event ค่ะ รายการผู้หญิงล้วนที่ใหญ่ที่สุดนะคะพรุ่งนี้ 11:15 เรามาเล่น Day 2 กันต่อ ยังไม่ TM อย่าเพิ่งดีใจ ก่อนจะมานะครับก็ดูข่าวคราวทางช่องเทนหน้าตักนะครับผมคนไทยเนี่ยได้ทั้ง ITM เยอะมากๆ ผมหวานล้อมจนทำให้เพื่อนสนิทผมตั้งแต่สมัยสวนกุหลาบเนี่ย2 คนหัดเล่นโป๊กเกอร์ แล้วเดี๋ยวจะพามาแข่งในทัวร์นาเมนต์ เราไปทำการเสิร์ชข้อมูลมา แล้วก็ให้ AI ranking ให้ของเราเป็นอะไรรู้ป่ะ Unclassified